วัสดีค่ะคุณอยู่กับช่องโซฟิเดย์แล้วนี่ก็คือรายการ Researcher The Series วันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นนักเรียนที่อยู่ที่เมืองออกซฟอร์ดประเทศอังกฤษนะคะวันนี้เขาจะเป็นใครก็ติดตามกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะเชิญแนะนำตัวสวัสดีครับชื่อกันนะครับเรียนปริญญาเอก Health Data Science อยู่ที่ Big Data Institute University of Oxford นะครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเรียน BSc MOS ที่ University of Warwick ที่เดียวกับพี่ยงยีมาก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมาเรียนปริญญาโทด้าน Mathematics ที่ University of Oxford ครับอยากทราบว่าการที่มาเรียน PhD มีการได้ทุนอะไรก็ตอนนี้เนี่ย situation มันอยู่ว่าได้ support มาจาก3ช่องทางนะก็คือเนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยได้ offer ของ PhD มาแบบที่ไม่มี scholarship ตอนนั้นก็คิดหนักมากเพราะว่าการที่เรามาทำ PhD ที่ Oxford เนี่ยค่าใช้จ่ายแบบทั้งค่าเทอมและค่ากินอยู่เนี่ยรวมๆกันก็ตกปีละแบบอย่างต่ำก็2 ล้านแล้วถ้าเรามาเรียนแบบ4 ปีอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่หนักหน่วงมากๆก็เลยแบบคิดนานกับครอบครัวว่าแบบเราจะทำยังไงกันดีแต่ว่าสุดท้ายเราก็คิดมาว่าแบบลองตอบรับออฟเฟอร์ไปก่อนแล้วก็หวังว่าแบบเราจะได้นำความรู้กับคอนเนคชันที่ได้จากการมาเรียนที่นี่เนี่ยไปต่อยอดเป็น value ที่มากกว่าค่าเทอมที่เราจ่ายไปก่อนได้หลังจากนั้นเนี่ยก่อนที่จะเปิดเทอมผมก็ได้ไปรู้จักกับ Oxford Thai Foundation ซึ่งเขาก็ให้ grant มา support ผมส่วนหนึ่งตัว foundation อันนี้เนี่ยเป็น foundation ที่จะช่วยสนับสนุนเงินให้กับนักศึกษาไทยที่ Oxford ที่เรียนเกี่ยวกับด้าน Public Policy หรือว่าใกล้เคียงนะฮะสำหรับคนที่มีวิชั่นว่าจะนำความรู้กลับไปพัฒนาประเทศไทยต่อซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากคนดูคนไหนสนใจเนี่ยก็จะฝากให้พี่ยงยีช่วยแปะ description ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับเดี๋ยวเห็นว่ามีเป็น Facebook Page ใช่ เดี๋ยวจะ Facebook แปะไว้ Page ก็ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับทุนของ OTF ก็คือติดต่อเข้าไปในนี้แต่ว่าการที่จะได้ทุนเนี้ยเห็นกันบอกว่าต้องเป็น offer holder ใช่เป็น offer holder แล้วก็เดี๋ยวจะมาติดต่ออีกรอบนึงใช่คือเหมือนกับว่าทุนนะคะเขาจะดูว่าคนไหนนักเรียนไทยคนไหนที่ได้ออฟเฟอร์ในปีนั้นแล้วก็แบบว่าน่าจะให้ทุนได้เขาก็จะติดต่อไปใช่ครับทุนอีกอันแล้วก็ทุนอย่างสุดท้ายนะฮะก็คืออันนี้เนี่ยผมมาได้หลังจากที่เริ่มเรียนไปแล้วตอนเทอมแรกซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นแบบ unconventional นิดหน่อยสำหรับการเรียน PhD เพราะว่าปกติแล้วถ้าเรามาเรียนเนี่ยมันจะแบบเราจะต้องรู้จัก supervisor อะไรมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าโปรแกรมของผมเนี่ยจะมีการปูพื้นฐานก่อน1 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อที่ว่าจะให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ได้แบบ match make กับ supervisor หลายๆคนใน department ก่อนแล้วก็มาดูว่าแบบใครชอบคนไหนอะไรอย่างนี้ผมก็เลยใช้เวลานั้นเนี่ยในการไปไล่หาแบบ supervisor หรือ PI ตาม department ว่าแบบมีใครที่มี offer สำหรับทุนให้บ้างไหมก็เลยไปได้ทุนที่แบบตรงกับสายที่ผมเรียนมาก็คือ statistics ซึ่งทุนอันนี้เนี่ยเป็นทุนมาจาก National Institute of Health ของทางอเมริกาครับก็เขาก็เลยจะกำหนดหัวข้อมาให้เลยซึ่งอันนี้ก็แปลว่าทุนที่ผมได้เนี่ยมันทำให้ DPhil ที่ผมเรียนเนี่ยมันจะเป็นแบบแทนที่จะเป็น Standard British Style มันจะเป็น American Style มากกว่าก็คือเราจะมีautonomy ที่น้อยกว่าแบบว่า pathway ของการทำ research ของเราเนี่ยมันจะ restricted โดย supervisor ของเราจะไม่เหมือนกับ British Style ที่นักเรียนเนี่ยจะสามารถเลือกได้ว่าเราอยากทำอะไรเราอยากค้นคว้าตรงไหนเราอยากเริ่มต้นอะไรตรงไหนเหมือนเขาก็กำหนดมาแล้วเขาอยากได้อะไรเราทำไปนั้นไปมันจะลงเหมือนกับว่าเราก็ทำตามแบบทุนที่เขากำหนดไว้เลยแต่ถ้าอย่างแบบของอังกฤษแบบที่ยงนี้ทำก็คืออันไหนเราอยากทำอะไรเพิ่มเราก็บอกซุปเราก็ทำไปแบบนั้นก็จะแตกต่างเชิญแบบนั้นแล้วโปรเจกต์ PhD นี่ทำเรื่องอะไรครับก็ก่อนที่จะเข้าเรื่องโปรเจกต์นะฮะก็ผมขออธิบายเรื่องตัวโปรแกรมของผมก่อนเนื่องจากว่ามันมีการปูพื้นฐานก่อน1 ปีเพราะว่าโปรเจกต์อันที่ผมทำเนี่ยมันเป็นแบบ interdisciplinary มากๆแล้วก็มีการแบบทำงานเกี่ยวกับพวก sensitive information เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยอยากให้เราได้เรียนพวกแบบ data governance กับ ethics มาก่อนมันก็เลยจะแบ่งเป็นการเรียนก่อน1 ปีแล้วก็ทำ research ต่ออีก3 ปีซึ่ง6 เดือนแรกเนี่ยจะเป็นการแบบเรียนพวก intensive course ก็คือจะมีทั้งการปูพื้นฐานทางด้านทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ computer science แล้วก็ branch ต่างๆของ health science นะยกตัวอย่างเช่นimaging data พวก epidemiology แล้วก็ genetics ครับในส่วนของเรื่องหัวข้อ DPhil นะครับก็จะเป็นหัวข้อที่แบบทาง NIH เขากำหนดมาให้ชื่อว่า scalable Bayesian method for big imaging data analysis นะฮะก็
อันนี้เนี่ยจะเป็น statistical project ที่ motivate มาจาก real world data เกี่ยวกับพวกภาพสแกนสมองอย่างเช่น MRI หรือ functional MRI ลองให้ทุกคนเนี่ยลองนึกภาพแบบสมองขึ้นมาเป็นแบบ3มิติธรรมดาก่อนก็ได้แล้วก็สมองนั้นเนี่ยแทนที่เราจะแบ่งเป็นเซลล์ทางชีวภาพใช่ไหมครับเราก็จะแบ่งเป็นรูปบาศก์เล็กๆแทนในภาพสแกนสมองแต่ละอันเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็นแบบประมาณตั้งแต่หมื่นถึงล้านรูปบาศก์เลยขึ้นอยู่กับ setting หรือ resolution ที่เรากำหนดไว้ตอนที่เราทำการสแกนสมองทีนี้เนี่ยในสหราชอาณาจักรเนี่ยมีdata bank ที่ใหญ่มากๆชื่อว่า UK Biobank ซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีการรวบรวมตัวข้อมูลทางชีวภาพข้อมูลทางสุขภาพแล้วก็ background ของคนในประเทศเนี่ยไว้เป็นแสนๆคนปัญหาเราก็คือเราจะนำข้อมูลทั้งหมดนี้เนี่ยมา process ยังไงในขณะที่เรามีแบบเป็นหมื่นเป็นแสน subject แล้วก็แต่ละ subject เนี่ยมีเป็นแบบล้านรูปบาศก์อยู่ในหัวใช่ไหมฮะรวมไปถึงมีแบบข้อมูลภูมิหลังที่เราสามารถ add on มาได้แบบนับไม่ถ้วนมันก็เลยเป็นโจทย์ที่ว่าเราจะ analyze ยังไงให้มันแบบมีประสิทธิภาพได้มากที่สุดเราจะพยายามเชื่อมโยงข้อมูลพวกนี้เนี่ยเข้ากับ clinical outcome ยกตัวอย่างเช่น mental disorder หรือว่า neurological disease โอเคก็คือประมาณว่าเชื่อมโยงข้อมูลนั้นกับโรคทางสมองต่างๆที่มีอยู่ข้อมูลอยู่แล้วแล้วก็ดูว่าคนไข้เขาเป็นโรคนี้หรือเปล่าโดยใช้ภาพสแกนสมองใช่ครับก็คือเราจะใช้ทั้งภาพสแกนสมองแล้วก็สิ่งส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น behavioral factors แล้วก็แบบ background socio economic background factor ก็รวมมาด้วยเช่นกันโดยที่โปรเจกต์นี้เนี่ยมันจะ motivate มาจาก4 criteria ก็คือ1เลยก็คือตัว statistical model นี้เนี่ยจะต้องมี computational efficiency นั่นก็แปลว่าโมเดลนี้จะต้องสามารถ run ได้แล้วก็สามารถทำเสร็จได้ภายในระยะเวลาที่แบบไม่นานจนเกินไปแบบไม่สมเหตุสมผลด้วยแบบ given the limited resources ที่เรามีอันนี้คืออย่างแรกอย่างที่2ก็คือโมเดลที่เราสร้างมาเนี่ยจะต้อง interpretable ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเอาโมเดลอันนี้เนี่ยไปโชว์ให้แพทย์ดูแพทย์จะต้องสามารถเข้าใจได้ว่าโมเดลของเราเนี่ยทำอะไรแล้วก็ตัว statistical machine learning อันนี้เนี่ยมัน make conclusion อันนี้ได้เพราะอะไรอันนี้จะเป็นเหตุผลที่2อย่างที่3ก็คือเราจะพยายามทำให้ตัว machine learning ของเราเนี่ยสามารถ incorporate prior information ได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราอยาก analyze เกี่ยวกับโรคซึมเศร้าใช่ไหมฮะเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะมีบางส่วนของสมองเนี่ยที่เรียกว่า limbic system อันนี้เนี่ยจะอยู่ตรงกลางที่สุดของสมองเราก็จะบอกตัวโมเดลของเราเนี่ยบอกตัวอัลกอริทึมของเราเนี่ยว่าให้พยายามโฟกัสตรงจุดนี้ไว้ในขณะที่รวมจุดอื่นไว้ด้วยเช่นกันเป็นแบบเป็น initial setting ว่าแบบเป็นไกด์ไว้ก่อนสำหรับโมเดลของเราก็คือถ้าจะดูว่าเป็นโรคนี้ก็ให้โฟกัสส่วนนี้แล้วก็ส่วนอื่นด้วยแต่ว่าโฟกัสส่วนนี้คือเราจะให้แบบเป็น initial weight เข้าไปก่อนในโมเดลของเราเหมือนให้พิจารณาจุดนี้ก่อนแล้วกันนะใช่ให้มันแบบให้ความสำคัญมากกว่าก่อนครับแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือเราจะพยายามใช้ภาพสแกนสมองทั้งหมดเลยซึ่งจะแตกต่างกับ traditional approach ที่จะโฟกัสที่จุดใดจุดหนึ่งของสมองเท่านั้นอันนี้ก็จะเป็น novelty ที่เราพยายามที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อ contribute ไปกับ research ทางด้านนี้นะครับแล้วทำไมถึงเลือกที่จะทำฟิลนี้เกี่ยวกับสมองเกี่ยวกับอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้เรียนแมทใช่ก็ไม่ได้ใช่ด้านสุขภาพไม่ใช่ด้าน health เลยใช่ก็ตอนแรกเนี่ยผมชอบstatistics มาอยู่แล้วเพราะว่าผมคิดว่าแบบ numbers don't lie ใช่ไหมครับก็มันอยู่ที่ว่าแบบเรา interpret มันยังไงซึ่งนั่นก็ทำให้ผมมีความสนใจทางด้าน applied statistical machine learning มากขึ้นยิ่งช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่แบบคนกำลังเปลี่ยนผ่านเข้าไปในช่วง big data ใช่ไหมครับที่มันกำลังบูมขึ้นมาใหม่ก็แบบผมคิดว่า big data เนี่ยมันบูมเร็วเกินกว่าที่คนจะ analyze มันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบเพิ่ม challenge แล้วก็เพิ่ม curiosity ให้กับคนเพื่อมาพัฒนาทางด้านนี้มากขึ้นแต่ถ้าถามว่าทำไมถึงสนใจด้าน health data science เป็นพิเศษเนี่ยเพราะว่าตอนปริญญาตรีเนี่ยผมได้มีโอกาสได้ไปทำdata science project ที่เกี่ยวกับทางด้านการแพทย์ยกตัวอย่างเช่นแบบด้าน diagnosis ของโรครวมไปจนถึงด้านhospital resource management แล้วก็ได้มีโอกาสที่ไปจอยกับสตาร์ทอัพที่ประเทศไทยที่ทำเกี่ยวกับด้าน healthcare ครับก็ทำให้ผมได้เห็นเลยว่าแบบมันยังมีโอกาสอีกมากมายที่สามารถหาได้ในประเทศไทยแล้วก็ passion ทางด้านคณิตศาสตร์ของผมเนี่ยมันสามารถเซฟชีวิตคนได้เหมือนกันโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้เนี่ยที่แบบประเทศไทยกำลังเข้าสู่ช่วงaging population แล้วก็ในขณะที่เทคโนโลยีเนี่ยกำลังเข้ามาเป็นชีวิตส่วนหนึ่งของเรามากขึ้นมันทำให้ความต้องการทางฟิลนี้เนี่ยมันมีมากขึ้นก็คือดูแล้วแบบว่า
ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพมันก็น่าจะมีมากขึ้น ใช่ ตาม ใช่ แล้วก็มันมีข้อมูลเยอะมากๆ ทุกวันนี้ทุกอย่างเก็บข้อมูลของเราเต็มไปหมดแล้วก็พยายามจะเอาออกมาใช้ ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนเริ่ม accept แบบความเป็นดิจิทัลขึ้นมาโดยเฉพาะที่ไทยเนี่ยทุกคนเริ่มแบบเก็บข้อมูลทุกอย่างไว้บนคอมพิวเตอร์อะไรหมดแล้วใช่ไหมไว้บนคลาวด์มันก็เลยทำให้ requirement ที่จะต้องใช้ตัวmathematics เนี่ยมันมีมากขึ้น อยู่ที่ออกฟอร์ดเป็นยังไงบ้าง อยู่ที่ออฟฟอร์ดผมคิดว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่สบาย เพราะว่ามันเป็นเมืองที่เล็ก แต่ว่าร้านค้าอะไรก็คืออัดกันแน่นมากแบบร้านอาจจะดูเล็กๆหน่อย แต่ว่าก็คือแบบมีทุกอย่างที่เราอยากสรรหา ก็คือครบ ใช่ใช่มีครบถ้วน แล้วก็แบบมันจะมีมิวเซียมมีบรรยากาศอะไรที่ดีใช่ไหมตึกหลายๆอย่างจะเป็นแบบเอิร์ธโทนทั้งหมดเลย อ๋อ อย่างเหมือนกับที่เห็นข้างหลัง ประมาณนี้ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าแบบทั้งเมืองเนี่ยมันก็คือมหาลัยที่กระจัดกระจายกันอยู่รอบๆซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นการสร้าง vibe ที่ดี เพราะว่าแบบมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าแต่ละที่ที่เราปั่นจักรยานผ่านหรือเดินผ่านเนี่ยมันมี history ที่แบบยาวนานของมันเลยก็น่าสนใจ อืม ถ้าให้พูดถึงเรื่องแบบaspect ของ Oxford โดยทั่วไปนะครับผมคิดว่าแบบที่นี่มีแบบ society ที่ดีมีสังคมที่ดีนะฮะเพราะว่าเขาพยายามเน้นให้แบบนักศึกษาเนี่ยได้มา socialize กันเอง แล้วก็ได้ทำความรู้จักกับอาจารย์ดังๆต่างๆด้วย ถ้าพูดถึงในเทอม in terms of society ใช่ไหมฮะที่น่าสนใจยกตัวอย่างเช่น Kevin Club ที่ผมได้ไปจอยมา ซึ่งมันเป็นคลับที่แบบสำหรับการสำรวจถ้ำโดยเฉพาะเลย ก็เป็นคลับที่ผมไม่ได้เจอมาก่อนแบบไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนเก่าหรือว่ามหาลัยเก่าก็ไม่เคยเจอ ก็ถือว่าเป็นแอดเวนเจอร์ใหม่ที่เข้ามาในชีวิตตอนที่มาจอยที่มหาลัยนี้ แล้วมันก็จะมีอีกอย่างที่ชื่อว่า Oxford Union เป็น debating society ที่แบบเขาจะเชิญคนดังๆมาเป็น politicians เป็น entrepreneur เป็นแบบบุคคลจาก pop culture ต่างๆ เพื่อให้เด็กเนี่ยได้มาฟัง talk แล้วก็ได้พูดคุยแบบมี discussion กับเขาแบบส่วนตัว ก็อันนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ผมคิดว่ามันหาได้ยากจากที่อื่นเช่นกัน ยกตัวอย่างคนดังๆที่มา ยกตัวอย่างคนดังๆอันที่ผมดูล่าสุดเลย แต่ว่าอันเนี้ยผมย้อนกลับไปดู เขาชื่อจอร์แดน เบลฟอร์ดเป็น The Wolf of Wall Street อ๋อ ใช่อันนั้นเนี่ยก็แบบเป็นอินสปิเรชันที่ดีมากสำหรับการใช้ชีวิตต่อไป ผมคิดว่าส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆของที่นี่เนี่ยมันทำให้เกิดอีโคซิสเต็มในออกซฟอร์ดที่แบบช่วย drive แล้วก็ช่วยสร้างวิชั่นให้กับนักศึกษารวมถึงตัวผมเองด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยมันทำให้แบบเรามีไฟในการใช้ชีวิตแล้วก็ในการทำ research เนื่องจากว่าการทำ PhD เนี่ยมัน require แบบ medical dedication เยอะมาก แล้วก็เลยผมก็เลยคิดว่าแบบการที่มาเรียนที่นี่เนี่ยมันมีความสุขดีครับก็เลยจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมมาเรียนต่อที่นี่ อยากรู้ว่าการอยู่คอลเลจอะไรคะในของ ก็คือตอนนี้เนี่ยอยู่ college ชื่อว่า St. Hugh's ก็อยู่ไกลหน่อย อันนี้ ก็คือไกลจากจุดนี้ไกลจากจุดที่ ใช่ เราถ่าย ใช่ กันอยู่ ไกลจากจุดที่เราถ่ายกันอยู่ ใช่ แต่ว่าจะมี college เก่าที่ผมเคยอยู่จะเป็นตรงนี้เลย ชื่อว่า Bracelet College จะอยู่ใกล้มากอยู่ตรงกลางเลยครับ จุดเด่นของคอลเลจ ก็ถ้ามีแบบอลัมไนดังๆใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นองซานซูจีหรือว่าเทเรซาเมย์ก็เคยอยู่ ดังนะดัง ครับ มากใช่ครับเป็น college ที่แบบเขา support เรื่องwomen suffrage มาก่อนหน้า ก็คือเคยเป็น college เฉพาะผู้หญิงมาก่อน แล้วก็เพิ่งมาเปลี่ยนเป็นแบบรวมผู้ชายมาด้วยทีหลัง โอเคค่ะ ขอบคุณกันมากที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ ขอบคุณพี่ยงยีครับที่ชวนมาเป็นโอกาสที่ดีมากครับที่ได้มาทำความรู้จัก ค่ะก็เรื่องที่การฝังไว้ก็คือทุนของ OTF ถ้ามีใครสนใจก็เข้าไปดูได้คือใส่รายละเอียดข้างล่างโอเค วันนี้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ